ทำก็ยิ่งเก่งกว่าเดิมนะครับสวัสดีครับเจอกับผมแม็กกี้ในรายการ RC Modify นะครับวันนี้เราก็จะทำ Evo แดงของชอนจาก Fast and Furious Tokyo Drift ในหนังนะครับตัวรถจะมี Evo 8 Body Kit มาด้วยเหมือนกับ Diecast คันนี้จาก Greenlight เลยรถของชอนนะครับปี 2006 Mitsubishi Lancer Evolution 9 กล่องเขาบอก See the movie ไปเบิ่งหนังนะครับคุณผู้ชมก็คือสิเบิ่งมาเป็น10 เถื่อแล้วนะครับเนาะ Greenlight Collectibles ตัวนี้ก็เป็น Diecast ที่ดูดีสุดนะครับสำหรับรถคันนี้เท่าที่เห็นมาทำให้นึกถึงวัยเด็กเลยนะครับตัวนี้ไปหามาแล้วนะครับก็มีแค่ตัว Evo 9 คันนี้มันก็จะไม่เหมือนแบบในหนัง 100% นะครับตอนนี้เราก็มีตัวบอดี้กันชนหน้ากันชนหลังกันชนหน้าอีกตัวกระโปรงอีกตัวโครมไฟสปอยเลอร์ Wide Body Kit สติ๊กเกอร์มีสติ๊กเกอร์อีกแล้วก็คู่มือผมจะใช้กระโปรงรถที่มากับรถแล้วก็กันชนหน้า Evo 9 ผมก็จะไม่ใช้พวกนี้เลยได้เวลาพักเล่นกับแมวเราก็มีสติ๊กเกอร์จาก Screen Print Digitalผมก็จะเอาใส่ M-Drift 2 Chassis ซึ่งหมายความว่าเราก็ต้องการรีโมทกับ Receiver 55T มอเตอร์กับ ESC พวกล้อพวกยางเสียงเครื่องยนต์สำหรับตัวบอดี้เราก็มี LED สายนิรภัยสปอยเลอร์แล้วก็ปลายท่อตัวบอดี้ก็จะเป็นสีแดง PS2 ตามด้วยสีขาว PS1 แล้วก็ปิดด้วยสีดำ PS5 ก็ยังขาดหายอะไรหลายอย่างนะครับเดี๋ยวมันก็จะมาให้เห็นเรื่อยๆนะครับในวิดีโอเราก็จะเริ่มจากตัว M-Drift 2 Chassisตัวสีซอยอายประกอบโครงรถแมนบ่นี่อ่ะไฟนะครับผมเอาเจลาบีใส่ในตัวนี้นะครับจะได้ฉีดใส่ชิ้นส่วนต่างๆเลยก็ดึงเข็มออกเลยนะครับผมก็ไปเจอน็อต M4 ตัวเล็กๆพวกนี้นะครับดูดีมากผมมาเทปอลูมิเนียมใส่ตรงนี้เพื่อป้องกันความร้อนนิดหน่อยนะครับผมทำชิ้นส่วนใหม่เพื่อให้ตัวมอเตอร์มาอยู่ข้างหน้าผมมีฐานตัวนี้ที่จะเป็นตัวอะแดปเตอร์สำหรับตัวมอเตอร์ติดกาว2 หน้าตรงนี้แล้วมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็ใช้ M2x20 2 ตัวฐานตัวใหญ่อันใหม่ผมก็จะใช้เพากลาง170 มิลลิเมตรตัวนี้นะครับแล้วนี่ก็คือ Front Motor Setup ผมก็ทำฝาครอบสำหรับเพากลางด้วยใช้ M2x8 4 ตัวขันใส่เลยนะครับในวิดีโอนี้ผมก็จะต่อสายไฟให้ดีกว่าเดิมเยอะเลยกำลังดูว่าผมจะเอากล่องเสียงเครื่องยนต์เนี่ยไว้ตรงไหนตัวบอดี้ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับมีช่องว่างให้กับชิ้นส่วนต่างๆเยอะเลย 2S 7.4 โวลต์แบตเตอรี่จะเห็นได้ว่าผมมีถุงไลโปมันเป็นสำหรับความปลอดภัยถ้าอยากให้ปลอดภัยกว่านี้ก็ใช้กล่องเหล็กด้วยเอาแบตเตอรี่เนี่ยเก็บไว้ข้างในเพื่อเป็นการเก็บลืมไปว่าผมใส่แบตเตอรี่อยู่ ผมมี ESC Programmer แล้วผมก็จะโปรแกรมมันนิดหน่อย Start Mode นะครับเป็น Strong Max Brake Force to 100% ก็เหมือนที่เคยทำมาผมจะเอาสวิตช์ใส่เพื่อให้มันเป็นเหมือนคลัตช์ธรรมดาถ้าผมมีสายไฟยาวๆแบบนี้ผมจะตัดตรงนี้แล้วก็เอาตรงกลางทิ้งทีนี้ก็ต่อสายไฟที่เหลือโดยการบักกรีอะไรพวกนี้ครั้งนี้ผมจะทำให้มันดีขึ้นเยอะเลยโดยการกดเทอร์มินอลใหม่ใส่สายไฟไปเลยนะครับ
โอเคก็มาทดลองดูเซอร์โวพวงมาลัยนะครับเห็นงานเจ๋งเลยนะครับคุณผู้ชมก็หาซื้ออุปกรณ์พวกนี้ได้นะครับจาก Dark Dragon Wing Amazon Page พวกเซอร์โวที่ผมใช้ก็โอเคนะครับไม่ค่อยพังผมก็ไม่ห่วงนะครับว่าผมจะต้องได้เปลี่ยนพวกมันผมก็เอาพวกนี้ใส่เป็น1ปลั๊กไปเลยผมยิ่งทำก็ยิ่งเก่งกว่าเดิมนะครับผมเอาเซอร์โวที่มี2สวิตช์ใส่สำหรับไฟ LED เอาไว้ปิดเปิดสายขั้วบวกขั้วลบนะครับผมจะใช้ Channel 4 บังคับตัวสวิตช์แต่เวลาสำหรับตัวบอดี้ผมใช้มีดเบอร์16ตัดตัวบอดี้แล้วก็หักออกมันก็มีคมไม่เยอะเท่าเบอร์11ผมแค่ต้องการที่ปลายมีดเท่านั้นนะครับตัวนี้ก็ดีเป็นพิเศษเพราะว่าผมสามารถขันเอาตัวมีดออกได้จากข้างหลังเลยก็ใช้เวลาศึกษาคู่มือนิดหน่อยผมจะได้ไม่ทำผิดผมจะทำให้กันชนหน้าดูเหมือน Evo 8 นิดหน่อยนั่นแม่มาอีกแล้วผมคิดว่ามันจะตัดง่ายขึ้นถ้าเอามีดลงนิดหน่อยปลายมีดเนี่ยมันจะได้ตรงกับตัวด้ามก็ดูค่อนข้างที่จะอ่อนมากนะครับนานหัวหน้ามาตรวจงานทุกอย่างถูกต้องแม่นบ่ครับหัวหน้ากันชนหน้าก็ค่อนข้างที่จะเสร็จแล้วทำมาหลายปีแล้วนะครับผมก็ยังมีทำผิดบ้างมันมีอยู่2ปัญหา1ผมตัดมากเกินไปปัญหาที่2ผมเปลี่ยนใจผมไม่อยากจะใช้น็อตเล็กๆพวกนี้พวกน็อตมันจะเวิร์กสำหรับ Liberty Walk Body Kit อะไรพวกนี้แต่ว่าไม่ใช่สำหรับ Body ตัวนี้ผมคิดว่าดีสุดถ้าเราใช้กาว2หน้าแทนกาว2หน้า 3M 5925ความหนาก็อยู่ที่ 0.5 มิลลิเมตรถ้าคุณผู้ชมรู้จักกาว2หน้าที่บางกว่านี้แล้วก็ติดดีบอกผมใน Comment Section เลยนะครับ Body ตัวใหม่ก็กำลังมาตอนนี้ผมจะทำอย่างอื่นไปก่อนผมขัดหัวน็อตออกนิดหน่อยสำหรับแม่เหล็กพวกนี้บอดี้ใหม่ก็มาถึงแล้วผมก็จะทำเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ใช้พวกน็อตผมมีคำแนะนำนิดหน่อยนะครับสำหรับการตัดบอดี้ตัวนี้อย่าตัดตรงนี้ออกเพื่อที่จะให้มันฟิตพยายามตัดข้างหลังออกนิดหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้มันฟิตแล้วก็ต้องโฟกัสอยู่ที่เส้นตรงนี้นะครับไฟตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะได้ใช้บ่อยไฟมันจะส่องไปที่ตัวบอดี้คุณผู้ชมก็จะเห็นพวกเส้นพวกลายได้ดีขึ้นขยับขยื่นตัวไฟแล้วก็ดูว่าตรงไหนดีที่สุดกำลังเจาะรูสำหรับไฟ LED ตัดยังไงให้มันสวยๆแบบนี้ตัดรอบๆโคมไฟแล้วเอากรรไกรตัดไปที่ตรงที่เราตัดยิ่งเราตัดเยอะๆมันก็ยิ่งหักออกได้ง่ายขึ้นผมใช้กระดาษทรายเบอร์400ขัดให้มันเรียบขึ้นนิดหน่อยโคมไฟเล็กแซนตัวนี้ก็ถูกตัดออกมาได้สวยเลยนะครับมันมีโคมไฟอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่มันไม่ค่อยดีเลยแล้วผมก็มาถึงตัวแคนนาดพวกนี้จะเป็นสำหรับกันชนหน้า Vortex มันไม่ฟิตตัว Evo 9 นะครับแต่ว่าผมจะตัดพวกมันออกให้มันใส่ได้ผมก็ตัดแบบสุดความสามารถนะครับก็จะเห็นตอนมันเสร็จในเร็วๆนี้คงจะดูเจ๋งเลยนะครับเหมือนรถ Time Attack โอ้ยหมอนี่เข้ากับบอยู่แล้วบักน้อยๆนวลน้อยๆนี่จวดสำหรับรูเล็กๆพวกนี้นะครับมันตัดยากมากเลยผมก็เจาะรูนิดหน่อยแล้วก็ใช้มีดเนี่ยพยายามที่จะตัดมันออกทีละเล็กทีละน้อยนะครับก็เป็นวิธีเดียวที่ผมรู้ใช้เวลานิดหน่อยแต่ว่าผมตัดมันเรียบร้อยทีนี้ก็ต้องตัดอีก3ตัวมันโมมีวิธีอื่นเลยนะครับมันโมมีทางลัดเลย
ดิฟฟิวเซอร์ข้างหลังก็เสร็จเรียบร้อยมันใช้เวลานิดหน่อยแต่ว่าผมทำมันเสร็จทีนี้ก็ตัดกระโปรงออกตัดเส้นแรกเรียบร้อยผมก็ไม่เร่งตัวเองนะครับเราต้องการบอดี้ที่ตัดมาเรียบร้อย มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยผมก็ตัดข้างในเรียบร้อยตัดหลายครั้งนะครับเพื่อความมั่นใจทีนี้ก็ต้องฉีกมันออกมันเป็นตะยานขนาดเลยนะ ถ้าเฮาเฮ็ดแห้งหลายมันก็สิขาดไปเลยมันใช้เวลาเยอะมากนะครับเพราะว่าผมอยากทำให้มันเพอร์เฟกต์เท่าที่ผมจะทำได้ผมไม่รู้ว่าผมจะทำได้เร็วกว่านี้ไหมผมคิดว่าเราพร้อมที่จะพ่นสีแล้วยังไม่พร้อมเพราะว่าเรายังต้องใส่ masking tape อยู่เราก็ลืม rapid tag ไม่ได้นะครับต้องพ่นก่อนเวลาเราใส่สติ๊กเกอร์ต่อไปยิ่งเราสเปรย์มันก็ยิ่งง่ายขึ้นผมไม่ชอบตรงที่ไฟหน้ามันมีมุมใหญ่นะครับผมก็เลยเอา masking tape ใส่ผมก็จะเอาสีใส่มันนะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นสีแดงมันแอบไหลเข้าไปนิดหน่อยตอนที่ผมกำลังพ่นกระโปรงผมก็ไปพ่นชิ้นส่วนอื่นด้วยทีนี้ทุกอย่างก็ถูกพ่นสีแล้วยกเว้นพวกไลท์บักเก็ตเดี๋ยวเราค่อยทำทีหลังทีนี้ก็จะเป็นตอนที่ดีที่สุดสำหรับการทำตัวบอดี้เอาพลาสติกครอบบอดี้ออกคักขนาดเลยนะครับก็เอา polycarbonate cleaner นะครับมาขัดพวกสีที่มันเลอะออกได้โอเคเลยทีนี้ผมก็จะประกอบตัวบอดี้ผมจะใช้กาว2หน้า 3M 5925 ตัวนี้ดูเหมือนว่าผมต้องตัดตรงนี้ออกได้เวลาสำหรับตัวดิฟฟิวเซอร์ผมก็พยายามทำให้มันเร็วขึ้นนะครับแต่ว่ายังต้องทำอะไรหลายอย่างเลยก่อนที่ผมจะเอากันชนหน้าใส่ผมจะเอาสติ๊กเกอร์ใส่ก่อนผมก็ลองตัดลองใส่เรียบร้อยแล้วนะครับออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมก็จะใช้เทปดำ 0.5 มิลลิเมตรตัวนี้ไปติดรอบๆไฟหน้านะครับหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะครับหลายเดือนเลยตัวเทปมันก็มีกาวนิดหน่อยนะครับก็ใช้กูกอนเนี่ยขัดมันออกนิดหน่อยผมก็มีลมร้อนอยู่ที่100องศาเซลเซียสมาช่วยในการใส่สติกเกอร์ผมก็พยายามไม่ให้มันใกล้เกินไปนะครับเดี๋ยวตัวบอดี้มันจะละลายนะครับสิ่งที่ยากที่สุดก็คือพวกสติกเกอร์ที่มันใสนะครับเราจะเห็นพวกลมพวกน้ำยาที่เราไม่ได้รีดออกอะไรพวกนี้นะครับคุณผู้ชมก็ต้องเริ่มจากฝั่งหนึ่งแล้วก็ค่อยๆรีดมันออกไปก็ต้อง make sure นะครับว่ามันไม่มีลมไม่มีน้ำตรงที่เรารีดออกนะครับอีกปัญหาหนึ่งสำหรับตัว Lexan Body พวกนี้นะครับก็คือพวกสติกเกอร์เนี่ยมันจะไม่ติดเพราะว่าหน้าต่างเนี่ยมันจะโผล่ออกมานิดหน่อยใช้ masking tape พ่นมันเลยสำหรับกระจกหน้าผมก็ตัดออกเลยนะครับแล้วก็ใช้แค่สีดำรอบๆ
การติดเทปก็ค่อนข้างที่จะยากนิดหน่อยนะครับผมคิดว่าใช้เทป1มิลลิเมตรติดมุมพวกนี้มันจะง่ายสุดนะครับสำหรับพวกหน้าต่างก็ใช้เทปติดรอบๆแล้วทีนี้ก็ใช้มีดอันใหม่เลยเราจะได้ไม่ต้องใช้แรงในการตัดมันเลยนะครับโอ้ยต้องติดเทปบักหลายเลยนะครับก็พ่นสีดำ PS5 นะครับก็ประมาณ15นาทีต่อมานะครับผมจะเอาพวก masking tape เนี่ยออกแบบรวดเร็วเลยรถในหนังนะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นเลยว่ากระจกด้านหลังเนี่ยมันจะเคลิ้มๆนิดหน่อยพ่น1ครั้งนะครับ PS 31เขย่าให้ดีๆนะครับแล้วก็พ่นแบบเปียกเลย1โค้ดเท่านั้นนะครับผมก็ติดสติ๊กเกอร์ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับจากแผ่นนี้ที่จริงแล้วก็2แผ่นนี้นะครับเพราะว่ามันใช้บอดี้2ตัวในการทำ RC Modify Videoเห็นได้เลยนะครับได้เวลาสำหรับแผ่นนี้พวกนี้มันถึกตัดมาเรียบร้อยนะครับโอ้ยโหไหวเลยแนวนี้ผมต้องโฟกัสมากนะครับในการตัดพวกนี้จ้องตัดอยู่หันนะครับจนปวดหัวเลยหวังว่ามันคงจะไม่ใช้เวลา2วันเพราะว่ามันใช้เวลา2วันสำหรับ2ตัวนะผมไม่ได้บอกเล่นเลยนะครับมาเบิ่งสติ๊กเกอร์แม่นบอกเขานาเบิ่งติล่ะโอ้ต้องบ่สนใจคุณผู้ชมก็ต้องการ2ตัวเลยนะครับสติ๊กเกอร์บางตัวมันไม่มีสำหรับฝาท้ายคุณผู้ชมก็สามารถเอามาจากอีกแผ่นนึงได้แล้วก็นะครับมันไม่มีสติ๊กเกอร์สำหรับฝากระโปรงผมมีแผ่นไวนิลที่ผมซื้อต่างหากผมจะใช้ตัวสติ๊กเกอร์เนี่ยไปเทียบแล้วก็ตัดมาใช้นะครับผมมีเครื่องตัดไวนิลนะครับผมจะลองตัดอะไรบางอย่างเพื่อโชว์คุณผู้ชมผมควรบอกคุณผู้ชมนะครับว่าผมมีไวนิลสีซิลเวอร์สำหรับพวกฝากระโปรงแล้วก็สีดำสำหรับชิ้นส่วนต่างๆที่ผมต้องการในที่สุดผมก็ได้สติ๊กเกอร์สำหรับกระโปรงรถรายละเอียดบางตัวก็เล็กเกินไปนะครับผมก็เลยไม่เอาใส่ผมก็เอาเส้นใส่ตัวอักษรเล็กๆนะครับมันจะได้ติดมาด้วยกันผมคิดว่าตัวกระโปรงนะครับมันดูเจ๋งขนาดเลยตัวล้อมันเป็นชิ้นส่วนนะครับคุณผู้ชมสามารถปรับตัว offset มันได้เอาชิ้นนี้ไว้ข้างหน้าหรือไม่ก็เอาไว้ข้างหลังจะเป็นการปรับตัว offset นะครับผมจะพ่นล้อด้วยสีกันเมโร PS 23หลังจากนั้นก็พ่นสีเคลือบใสๆนะครับโอเคครับตัวบอดี้แล้วก็สติ๊กเกอร์ก็เสร็จเรียบร้อยเราก็ได้พวกล้อพ่นสีเรียบร้อยด้วยนะครับทีนี้ผมจะเอายางดริฟต์ใส่ผมมีโฟมเทปที่มีความหนา3มิลลิเมตรล้อข้างหน้าเนี่ยดูเพอร์เฟกต์เลยล้อด้านหลังเนี่ยมันควรที่จะออกมานิดหน่อยนะครับคาลิเปอร์นี่มันไกลกับล้อแห้งนะครับมันคักขนาดเลยผมก็มีตัวล็อกเกลียวสีน้ำเงินคุณผู้ชมต้องระวังนะครับอย่าให้มันไปโดนสีเพราะว่าถ้าโดนสีปุ๊บเนี่ยสีมันจะลอกออก
เราก็ออกแบบชิ้นส่วนต่างๆแล้วก็ปริ้นออกมาเรียบร้อยก็มีตัวเครื่อง strut bar บานพับกระโปรงตัวยึดกระโปรง dashboard splitter ข้างหน้าแล้วก็ intercooler กรงรถเบาะซิ่งกระจกข้างเสาสัญญาณตัวเข้าเกียร์แล้วก็เบรกมือเราก็มีตัวยึด splitter ด้วยผมใช้น็อต M1.2 ไว้ขันตัวยึด splitter ก็ง่ายๆครับตัดเหล็กออกแล้วก็ใช้กาวตาช้างเนี่ยติดใส่เลยผมเอาบานพับประตูใส่เรียบร้อยผมจะเอากาว2 หน้าติดทุกอย่างเลยกาว2 หน้า4 ชั้นแต่ละข้างจะทำให้มันติดได้โอเคเลยได้เวลาสำหรับตัวตะแกรงนะครับผมตัดโฟมแล้วก็เอาไปใส่ข้างบนของบานพับกระโปรงเพื่อที่จะทำให้กระโปรงมันเปิดได้ง่ายขึ้นแล้วผมก็ใช้กาว2 หน้าติดตัวกระโปรงใส่ตัวบานพับกระโปรงผมใช้เทปติดพวกสติกเกอร์ไว้ตัวกระโปรงมันจะได้ไม่ลอกพวกสติกเกอร์ออกผมก็เอาเทปติดไว้ตรงกลางด้วยตัวกระโปรงมันจะได้ไม่ลงไปมากเกินไปถ้าไม่งั้นตัวกระโปรงมันจะเปิดได้ยากผมมาถึงตัวยึดสปลิตเตอร์ถ้าน็อตตัวเล็กมันยาวเกินไปก็ตัดออกเลยผมใช้เทฟลอนไฟเบอร์กลาสเทปเนี่ยติดตัวตะแกรงนะครับก็หวังว่ามันจะติดไปได้นานเลยแล้วก็ไม่ค่อยๆลอกออกสปลิตเตอร์ข้างหน้าแล้วก็อินเตอร์คูลเลอร์ผมก็มีที่ปัดน้ำฝนปริ้น3 มิติสำหรับกรงเหล็กผมก็มีโฟมสีแดงความหนา2 มิลลิเมตรผมก็จะตัดมันแล้วก็ไปติดรอบๆกรงเหล็กผมก็จะใช้กาวตาช้างด้วยเพราะว่าโฟมเทปตัวนี้เนี่ยมันติดไม่ค่อยดีมันจะค่อยๆลอกออกผมตัดชิ้นเล็กๆออกจากเทปตัวนี้แล้วก็เอาไปติดที่กรงรถเพื่อที่จะทำให้มันเหมือนสายรัดเล็กๆนะครับทำเสร็จจนได้ ก็ดูเจ๋งเลยนะครับต่อไปก็เอาใส่ข้างในผมคิดว่าผมจะเอาโฟมใส่ข้างบนมันจะได้เป็นแบบนุ่มๆเวลามันติดกับสีแล้วผมก็จะใช้เทฟลอนไฟเบอร์กลาสเทปติดใส่เลยรู้สึกว่านะครับเทปตัวนี้ติดได้ดีขนาดกรงเหล็กกับตัวแดชก็ใส่เรียบร้อยผมก็เอาสปลิตหน้ากับตัวยึดใส่เรียบร้อยแหลมขนาดเลยนะครับได้เวลาสำหรับพวกแคนนาดได้เวลาสำหรับสปอยเลอร์ผมซื้อชุดนี้เพื่อที่จะใช้ขาของมันผมมีสปอยเลอร์อีกตัวหนึ่งจากชุดอื่นแล้วผมก็จะตัดตัวนี้ออกนิดหน่อยด้วยโอเคต่อไปก็ได้เวลาสำหรับโคมไฟผมมีตัวยึดพวกนี้สำหรับไฟ LED 3 มิลลิเมตรผมจะเจาะรูให้พวกนี้สุดความสามารถเพราะว่าตัวโคมไฟเนี่ยมันบางมากนะครับตรงนี้ผมจะใช้ไฟ4 เหลี่ยมสำหรับไฟเลี้ยวผมจะเอาสติ๊กเกอร์ออกจากไฟท้ายแล้วก็ทาสีโครมไฟแทนผม
จะพ่นสีพวกนี้โดยใช้ Spacetic Chrome แล้วตามด้วย Ultimate Blackนั่นก็คือหลักฐานนะครับว่ามันลอกออกแน่นอนเวลาคุณผู้ชมจะติดเทปก็ต้อง make sure นะครับว่ามัน perfect แล้วถ้าคุณผู้ชมจะดึงเทปออกเนี่ยสีโครมมันก็จะออกมาด้วยผมใช้สี Magic ทาตัวโครมไฟก็เสร็จเรียบร้อยก็ผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้วตัว Fiberglass Teflon Tape ก็ไม่ลอกออกมาเลยพาดมันดีขนาดผมก็จะใช้เทปตัวนี้แหละครับติดโคมไฟผมเอาเทปติดข้างบนไฟหน้าฝั่งนี้ผมก็จะติดอีกข้างหนึ่งด้วยแล้วผมก็ใส่แม่เหล็กนะครับไว้ยึดตัวกระโปรงก็ได้เวลาต่อสาย LED ตัวยึดข้างหน้ามันใกล้กันเกินไปผมก็จะแยกมันออกนิดหน่อยไฟ LED ก็ใส่เรียบร้อยผมเอาสวิตช์ใส่ชาร์นอ4มันก็ไม่ไปไหนเลยคุณผู้ชมต้องปล่อยคลัตช์ก่อนต่อไปก็กระจกข้างได้เวลาสำหรับปลายท่อตัวยึดท่อปริ้น3มิติความคิดของผมก็คือเอาลมร้อนเป่าให้มันอ่อนปรับมันแล้วก็รอให้มันเย็นคุณผู้ชมก็จะมีตัวยึดปลายท่อที่เพอร์เฟกต์เลยเจาะรูที่ปลายท่อแล้วก็ใช้ M2x8 ขันมันใส่ผมก็ปรับทั้งตัวมันเลยแล้วก็ทำให้มันไปติดกับตัวบอดี้มันก็อยู่ตรงที่สุดยอดเลยนะครับต่อจากนี้ไปผมก็จะใส่ปลายท่อแบบนี้เลยพวกเบาะซิ่งผมก็มีสายรัดนิรภัยที่เป็นสีแดงในหนังมันจะเป็นสีเขียวตัวนี้เลยตัวนี้จะเป็น1/4 นิ้ว Ribbonตัวนี้จะเป็น5 point harness ผมจะเอาออก1ตัวทำให้มันเป็น4 point harness เหมือนในหนังเลยโอเคผมก็ประกอบเรียบร้อยผมก็ตัด Takata โลโก้มาใส่ด้วยก็เอาไปติดใส่สายนิรภัยเลยแล้วก็เอากาว2หน้าแผ่นบางๆเนี่ยมาติดใส่อีกทีนะครับก็แน่นอนครับตัวอักษรเล็กๆมันตัดไม่ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับตัวเบาะตัวเข้าเกียร์ตัวเบรกมือก็เข้าที่เรียบร้อยต่อไปก็ตัวพวงมาลัย ผมก็จะทำตัวยึดพวงมาลัยเนี่ยให้มันพับได้เหมือนกับตัวยึดปลายท่อ My mind is blown right now ผมก็จะทำพวงมาลัยอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ง่ายกว่านี้ง่ายๆเลยก็เอาตัวพวงมาลัยติดใส่ตัวเซอร์โวเลยมันจะได้เล็กกว่านี้ผมก็ 3D print ออกมาเรียบร้อยตอนนี้มันก็หมุนได้แค่นี้ตัวนี้จะทำให้ตัวเซอร์โวหมุนได้อีก 50% มันหมุนไปไม่ถูกทิศทางผมก็เลยจะใช้ตัวเปลี่ยนทิศทางเซอร์โว
แล้วนี่ก็คือพวงมาลัยเซตอัพตัวใหม่ใช้ M 1.2 คูณ 8 4 ตัวเป่าลมร้อนดัดมันแล้วก็ปล่อยให้มันเย็น This thing cools it down pretty quickly ผมทำกล่องคันเร่งก็มีเวอร์ชันข้างล่างแล้วก็มีเวอร์ชันข้างบนมันไม่มีช่องว่างสำหรับตัวข้างล่างเวอร์ชันผมก็จะใช้ตัวข้างบนเวอร์ชันก็ใช้กาว2หน้าติดใส่กับตัวเซอร์โวพวงมาลัยเลยตัวกล่องคันเร่งใช้น็อต M 1.2 แล้วก็เหล็ก1มิลลิเมตรตัวนี้ตัวสุดท้ายก็คือเสียงเครื่องยนต์ผมจะเอาใส่ตอนนี้เลยเสียงเครื่องยนต์ก็ใส่เรียบร้อยผมก็ปรับปรุงชิ้นส่วนต่างๆนิดหน่อยด้วยและผมก็ทำให้ตัวเบาะเนี่ยเล็กลงนิดหน่อยก็นั่นละครับรถ Evo 9 สีแดงเร็วแรงทะลุนรกสไตล์ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับอย่าทำให้กระโปรงมันเปิดได้อย่าทำให้ประตูมันเปิดได้ตัดแค่หน้าต่างอะไรพวกนี้ก็โอเคแล้วเวลาเราทำมันจะสนุกกว่าเยอะเลยก็นั่นละครับก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายคนอย่าลืมไลค์คอมเมนต์และก็ Subscribe ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ